ในศตวรรษที่ 15 เมืองฟลอเรนซ์ไม่ได้ถูกปกครองโดยกษัตริย์ไม่ได้มีจักรพรรดิยืนอยู่บนบัลลังก์สูงตระหง่านแต่มันถูกขับเคลื่อนด้วยเงินและในเงาของเงินนั้นมีตระกูลหนึ่งที่เข้าใจกลไกของอำนาจดีกว่าใครทั้งหมดชื่อของพวกเขาคือเมดิชีตระกูลนายธนาคารที่ไม่ได้ถือดาบแต่ถือบัญชีไม่ได้ยึดเมืองด้วยกองทัพแต่ยึดมันด้วยเครดิตหนี้สินและเครือข่ายที่แผ่ขยายไปทั่วทวีปยุโรปจุดเริ่มต้นของเมดิชีไม่ได้ยิ่งใหญ่พวกเขาเป็นเพียงพ่อค้าในฟลอเรนซ์เมืองรัฐที่เต็มไปด้วยการแข่งขันระหว่างตระกูลใหญ่หลายสายฟลอเรนซ์ในเวลานั้นคือศูนย์กลางการเงินของยุโรปการค้าผ้าขนสัตว์ธนาคารและการแลกเปลี่ยนเงินตราทำให้เมืองนี้มั่งคั่งอย่างผิดปกติและในโลกที่ศาสนาจักรห้ามคิดดอกเบี้ยตรงๆธนาคารต้องอาศัยเทคนิคทางบัญชีที่ซับซ้อนเพื่อสร้างกำไรเมดิชีเก่งในเกมนั้นพวกเขาสร้างเครือข่ายสาขาธนาคารในโรมเวนิสเจนัวปารีสลอนดอนและบรูซพวกเขาปล่อยกู้ให้พ่อค้าให้ขุนนางและที่สำคัญที่สุดให้วาติกันความสัมพันธ์กับสันตสำนักคือกุญแจสำคัญธนาคารเมดิชีได้รับหน้าที่จัดการการเงินของกษัตริย์ปาปารายได้จากการเก็บภาษีศาสนาในยุโรปไหลผ่านบัญชีของพวกเขาเงินที่เกี่ยวข้องกับความศรัทธาของผู้คนทั้งทวีปถูกบันทึกและบริหารโดยครอบครัวหนึ่งในฟลอเรนซ์เมื่อคุณถือกระแสเงินของศาสนาคุณไม่ได้ถือแค่เหรียญแต่ถืออิทธิพลทางการเมืองระดับทวีปบุคคลที่ทำให้เมดิชีขึ้นสู่จุดสูงสุดคือโคซิโมเดอเมดิชีโคซิโมไม่ได้สวมมงกุฎเขาไม่ได้ประกาศตนเป็นเจ้าผู้ครองนครแต่เขาเข้าใจระบบการเมืองของฟลอเรนซ์อย่างลึกซึ้งเมืองนี้ปกครองโดยสภาและขุนนางหลายกลุ่มการจะควบคุมมันต้องทำผ่านเครือข่ายพันธมิตรโคซิโมใช้เงินสนับสนุนคนที่เหมาะสมสนับสนุนศิลปินสนับสนุนนักวิชาการและในเวลาเดียวกันก็ปล่อยกู้ให้กับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเมื่อคนจำนวนมากเป็นหนี้การตัดสินใจทางการเมืองของพวกเขาย่อมไม่เป็นอิสระอย่างแท้จริงเขาเคยถูกเนรเทศจากฟลอเรนซ์โดยตระกูลคู่แข่งแต่การเนรเทศนั้นเผยให้เห็นความจริงที่ชัดเจนเศรษฐกิจของเมืองสั่นคลอนเมื่อไม่มีเขาการค้าหยุดชะงักความเชื่อมั่นทางการเงินถดถอยไม่นานนักเขาถูกเรียกตัวกลับมาเพราะเมืองไม่สามารถทำงานได้หากไม่มีเครือข่ายของเมดิชีนั่นคือพลังที่มองไม่เห็นพลังที่ไม่ได้มาจากกฎหมายแต่มาจากการควบคุมโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจรุ่นต่อมาของเมดิชีสานต่อทั้งอำนาจและภาพลักษณ์หนึ่งในบุคคลที่มีชื่อเสียงที่สุดคือลอเรนโซเดอเมดิชีลอเรนโซไม่ได้เป็นเพียงนักการเมืองเขาเป็นผู้สนับสนุนศิลปะและวัฒนธรรมฟลอเรนซ์ในยุคของเขากลายเป็นหัวใจของยุคเรเนซองส์ศิลปินอย่างเลโอนาร์โด ดาวินชีและไมเคิลแองเจโลได้รับการอุปถัมภ์จากเครือข่ายเมดิชีวังของพวกเขาไม่ได้เป็นเพียงศูนย์กลางอำนาจแต่เป็นศูนย์กลางทางปัญญานักปรัชญากวีและศิลปินได้รับการสนับสนุนเพราะลอเรนโซเข้าใจว่าศิลปะคือการลงทุนทางภาพลักษณ์อำนาจที่ได้รับการตกแต่งด้วยความงามจะดูชอบธรรมกว่าการใช้อำนาจดิบๆแต่ความรุ่งเรืองมักมาพร้อมกับศัตรูในปี 1478 เกิดเหตุการณ์ที่รู้จักกันในชื่อ Pazzi Conspiracy ตระกูลปาร์ซี่ร่วมกับพันธมิตรบางส่วนรวมถึงสมาชิกระดับสูงในศาสนาจักรวางแผนลอบสังหารลอเรนโซและน้องชายของเขาในมหาวิหารฟลอเรนซ์น้องชายของเขาถูกสังหารต่อหน้าผู้คนจำนวนมากลอเรนโซรอดชีวิตได้อย่างหวุดหวิดเหตุการณ์นี้เผยให้เห็นว่าการเมืองในฟลอเรนซ์ไม่ได้เป็นเพียงเกมบัญชีแต่เป็นเกมชีวิตและความตายหลังจากนั้นเมดิชีตอบโต้ด้วยความเด็ดขาดศัตรูถูกลงโทษอย่างรุนแรงและอำนาจของพวกเขาแน่นแฟ้นยิ่งกว่าเดิมอย่างไรก็ตามอำนาจที่พึ่งพาบุคลิกภาพมักเปราะบางเมื่อผู้นำที่แข็งแกร่งจากไปความสมดุลเริ่มสั่นคลอนหลังจากการเสียชีวิตของลอเรนโซฟลอเรนซ์เผชิญกับแรงกดดันจากภายนอกโดยเฉพาะการลุกลามของฝรั่งเศสภายในเมืองเองกระแสศาสนาที่เรียกร้องความบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นภายใต้การเทศนาของจิโรลาโม ซาวาโลโลนาผู้โจมตีความฟุ่มเฟือยและความเสื่อมทรามเขาโจมตีทั้งศิลปะและความหรูหราที่เมดิชีสนับสนุนเมดิชีถูกขับออกจากฟลอเรนซ์ช่วงหนึ่งเมืองกลับไปสู่สาธารณรัฐเหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นว่าการควบคุมเมืองด้วยเครือข่ายการเงินเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอหากปราศจากการสนับสนุนทางอุดมการณ์แม้ถูกขับไล่เมดิชีก็กลับมาได้อีกครั้งคราวนี้พวกเขาไม่ได้จำกัดอำนาจไว้ที่ฟลอเรนซ์สมาชิกของตระกูลก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดในศาสนาจักรเช่นโป๊ปเลโอที่ 10 และโป๊ปเคเมนที่ 7 เมื่อคุณควบคุมทั้งเมืองรัฐและสันตะสำนัก
คุณไม่ได้เป็นเพียงนักการเงินอีกต่อไปคุณกลายเป็นผู้เล่นระดับทวีปแต่รัชสมัยของประสันตะปาปาเมดิชีเต็มไปด้วยวิกฤตหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญคือการปฏิรูปศาสนาของมาร์ตินลูเทอร์การขายใบไถ่บาปเพื่อระดมทุนสร้างมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์กลายเป็นชนวนสำคัญในการแตกแยกในคริสตศาสนาโลกคริสเตียนแตกออกเป็นสองสายใหญ่เหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดจากเมดิชีเพียงลำพังแต่พวกเขาอยู่ในตำแหน่งอำนาจเมื่อโครงสร้างเริ่มสั่นคลอนในเวลาต่อมาเมดิชีกลายเป็นผู้ปกครองแคว้นทัสคานีอย่างเป็นทางการเปลี่ยนจากผู้มีอิทธิพลหลังฉากเป็นดายุคและต่อมาเป็นแกรนดายุคพวกเขาสร้างสถาปัตยกรรมยิ่งใหญ่เช่นโบสถ์และสุสานตระกูลที่กลายเป็นสัญลักษณ์ทางศิลปะอำนาจของพวกเขาถูกทำให้เป็นทางผ่านตำแหน่งและพิธีการแต่ในเวลาเดียวกันความคล่องตัวแบบพ่อค้าก็ค่อยๆหายไปการบริหารรัฐต่างจากการบริหารธนาคารความฟุ่มเฟือยและการเมืองยุโรปที่ซับซ้อนทำให้ทรัพยากรลดลงทีละน้อยเมื่อถึงศตวรรษที่18สายเลือดเมดิชีค่อยๆสิ้นสุดลงโดยไม่มีทายาทชายสืบทอดอำนาจของพวกเขาถูกส่งต่อไปยังราชวงศ์อื่นเมืองฟลอเรนซ์ยังคงอยู่ศิลปะยังคงอยู่พระราชวังยังคงตั้งตระหง่านแต่ตระกูลที่เคยควบคุมการเงินของยุโรปกลับกลายเป็นบทหนึ่งในประวัติศาสตร์เรื่องราวของเมดิชีไม่ได้เป็นเพียงความร่ำรวยมันคือบทเรียนว่าการเงินสามารถเป็นเครื่องมือทางการเมืองได้ลึกซึ้งขนาดไหนพวกเขาแสดงให้เห็นว่าในโลกที่อำนาจถูกกระจายผ่านสภาศาสนาขุนนางการควบคุมกระแสเงินคือการควบคุมจังหวะของรัฐคุณไม่จำเป็นต้องเป็นกษัตริย์หากคุณสามารถทำให้กษัตริย์ต้องพึ่งพาคุณไม่จำเป็นต้องถือดาบหากคุณสามารถตัดสินว่าใครได้รับเงินสนับสนุนในสงครามแต่เมดิชีก็เป็นเครื่องเตือนใจเช่นกันว่าอำนาจที่สร้างบนเครือข่ายส่วนบุคคลและผลประโยชน์ต้องได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่องเมื่อผู้นำที่มีวิสัยทัศน์หายไปเมื่อเศรษฐกิจเปลี่ยนแปลงหรือเมื่อกระแสอุดมการณ์ใหม่เกิดขึ้นโครงสร้างที่ดูแข็งแกร่งอาจสั่นคลอนได้อย่างรวดเร็วพวกเขาทิ้งมรดกทางศิลปะอันมหาศาลทิ้งร่องรอยในประวัติศาสตร์ศาสนาและการเมืองยุโรปและทิ้งคำถามสำคัญว่าเส้นแบ่งระหว่างการอุปถัมภ์ศิลปะกับการซื้อความชอบธรรมอยู่ตรงไหนกันแน่ในเงาของวิหารและพระราชวังฟลอเรนซ์ยังคงเป็นเมืองที่สวยงามแต่มันก็เป็นเครื่องเตือนใจถึงยุคที่เงินสามารถกำหนดชะตากรรมของเมืองได้อย่างสมบูรณ์และตระกูลเมดิชีคือหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดว่าอำนาจไม่จำเป็นต้องสวมมงกุฎเสมอไปบางครั้งมันสวมเพียงเสื้อคลุมของพ่อค้าและถือสมุดบัญชีแทนคาถาเท่านั้น